สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ต้อนรับรายการเดียวช่วยฮาก็วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ EP แรกกันนะครับเราจะนำเสนอเรื่องตลกให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคลิปเสียงนี้นะครับ บอกเลยว่าทุกคนจะต้องหาขี้แตกขี้แตนแน่นอน ไม่ใช่นะครับหาปกตินี่แหละครับผมก็คือว่าวันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับจดหมายจากคุณแวนนะครับมิสเตอร์แวนเป็นหมอที่ถูกส่งไปทำงานในยุโรปพอถึงที่เขาก็ส่งโทรเลขถึงภรรยาที่อยู่อเมริกาแต่บังเอิญบุรุษไปรษณีย์ส่งผิดเขานำโทรเลขไปส่งให้บ้านคุณนายแวนแทนอีกคนซึ่งสามีเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานโอ้โหบอกเลยว่าส่งจดหมายผิดและยังส่งไปตอกย้ำเขาอีกสามีเขาเพิ่งจะเสียไปนะทำไมถึงทำสำเพร่าแบบนี้ฮะบุรุษไปรษณีย์ทันทีที่เปิดโทรเลขอ่านคุณนายแวนก็แทบจะหัวใจวายเนื่องจากโทรเลขมีข้อความว่าถึงที่หมายโดยปลอดภัยเช้าวันนี้เองหวังว่าคุณคงจะตามผมมา เร็วๆนี้โอ้ยต้องขอโทษคุณผู้ฟังด้วยนะครับคือผมก็อดหาไม่ได้ จบครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาฟังกันนะครับกับ EP แรกในวันนี้ต้องขอบคุณติชมได้แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเสียงนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีสวีดัตครับผม